สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาจากหนังสือที่น่าสนใจมากเล่มหนึ่งนะครับชื่ออารยธรรมการปรับปรุงให้ทันสมัยการลงทุนเน้นคุณค่าและประเทศจีนผู้เขียนคือหลิวลู่ผู้ก่อตั้งฮิมาลายาแคปิตอลนะครับค่ะที่น่าสนใจคือคำนิยมจากชาลีมังเกอร์ด้วยนะคะใช่ครับเขาถึงกับบอกว่าหลิวลู่คือวอร์เรน บัฟเฟตต์แห่งประเทศจีนเลยทีเดียวไม่ธรรมดาเลยค่ะนอกจากมังเกอร์แล้วก็มีคำนิยมจากชางจิ้นที่เป็นหุ้นส่วนกันแล้วก็นักเขียนลิวลิ่วด้วยค่ะตัวหนังสือเขาแบ่งเป็น2ภาคชัดเจนนะคะภาคแรกช่างเพี้ยเนี่ยจะเป็นภาพใหญ่ๆเลยเรื่องอารยธรรมความทันสมัยโดยจะเน้นที่จีนส่วนภาค2เซี่ยเพี้ยนก็จะเจาะลึกเรื่องการลงทุนเน้นคุณค่าหรือ value investing กับเรื่องการคิดอย่างมีเหตุผลค่ะครับเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือสกัดแก่นความคิดสำคัญออกมาว่าไอ้เรื่องประวัติศาสตร์ยาวนานเนี่ยการเปลี่ยนแปลงสู่ความทันสมัยแล้วก็ปรัชญาการลงทุนมันเชื่อมโยงกันยังไงโดยเฉพาะในมุมมองของหลิวลู่นะครับค่ะงั้นแล้วมาเริ่มกันที่ภาคแรกเลยดีไหมครับเรื่องอารยธรรมหลิวลู่เขาวางกรอบเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับเขาแบ่งง่ายๆเป็น3ยุคใหญ่ๆค่ะคือยุค 1.0 ก็คือยุคเก็บของป่าล่าสัตว์ยุค 2.0 คือยุคเกษตรกรรมที่อารยธรรมส่วนใหญ่อย่างจีนเองก็เคยรุ่งเรืองมากๆในยุคนี้แล้วก็ยุค 3.0 คือยุคปัจจุบันที่ขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเศรษฐกิจการตลาดค่ะยุค 3.0 ที่ขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและเศรษฐกิจการตลาดแล้วแก่นแท้ของความทันสมัยในยุค 3.0 ที่ว่านี้คืออะไรครับผมเห็นในหนังสือมีบทที่ชื่อแก่นแท้และกฎเหล็กของความทันสมัยด้วยใช่ค่ะบทนี้น่าสนใจมากหลิวลู่เขาให้นิยามว่าความทันสมัยหรือ modernization เนี่ยมันคือการผสมผสานกันระหว่าง2อย่างคือเทคโนโลยีสมัยใหม่กับเศรษฐกิจการตลาดเสรีเทคโนโลยีกับตลาดเสรีค่ะจุดสำคัญคือเขาบอกว่าการผสมผสาน2อย่างนี้เข้าด้วยกันมันทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าการเติบโตแบบทบต้นที่ยั่งยืนหรือ sustainable compounding growth นะคะเติบโตแบบทบต้นค่ะเขาเปรียบเทียบได้น่าสนใจมากคือถ้าเราแลกเปลี่ยนสินค้าธรรมดามันอาจจะเหมือน1+1มากกว่า2นิดหน่อยคือต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์แต่ถ้าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดในระบบตลาดเสรีนะมันจะเหมือน1+1มากกว่า4เลยค่ะโหมากกว่า4เลยเหรอครับใช่ค่ะเพราะความรู้มันต่อยอดกันได้พอคนนี้คิดคนนั้นเอาไปพัฒนาต่อมันเกิดมูลค่าเพิ่มมหาศาลแบบทวีคูณเลยอ๋อเข้าใจแล้วครับพอเกิดการเติบโตแบบทบต้นอย่างนี้มันก็เลยนำไปสู่สิ่งที่เขาเรียกว่ากฎเหล็กใช่ค่ะกฎเหล็กที่ว่าตลาดที่ใหญ่ที่สุดท้ายจะกลายเป็นตลาดเดียวซึ่งอันนี้ก็คือปรากฏการณ์โลกาภิวัตน์ที่เราเห็นกันอยู่ถูกต้องเลยค่ะมันเป็นคำอธิบายแรงขับเคลื่อนเบื้องหลังโลกาภิวัตน์ได้ดีมากๆแต่ทีเนี้ยมันก็มีคำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่าทำไมจีนล่ะครับจีนที่เคยมีความก้าวหน้ามากๆในยุค 2.0 อย่างสมัยราชวงศ์ซ่งเนี่ยทำไมถึงไม่เป็นคนเริ่มเข้าสู่ยุค 3.0 หรือความทันสมัยนี้ก่อนยุโรปอันนี้เป็นคำถามสำคัญเลยค่ะหลิวลู่เขาชี้ไปที่ความแตกต่างเชิงโครงสร้างทางสังคมการเมืองเศรษฐกิจนะคะคือจีนเนี่ยมีระบบรัฐรวมศูนย์ที่แข็งแกร่งมากๆมาเป็นเวลานานซึ่งมันก็มีข้อดีนะคะแต่มันก็ควบคุมเศรษฐกิจและสังคมค่อนข้างเข้มข้นซึ่งต่างจากยุโรปตะวันตกในช่วงนั้นที่แบบแตกเป็นอาณาจักรเล็กอาณาจักรน้อยไม่ได้มีศูนย์กลางอำนาจเบ็ดเสร็จที่เดียวอ๋อมันเลยมีพื้นที่ให้เกิดตลาดเสรีการแข่งขันได้ง่ายกว่าใช่ค่ะประมาณนั้นเลยแล้วก็บวกกับการค้นพบทวีปอเมริกาโดยบังเกิญของยุโรปซึ่งมันไปกระตุ้นการค้าการสะสมทุนแล้วก็เกิดการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ตามมาอย่างมหาศาลเข้าใจเลยครับแสดงว่าถึงแม้ตอนนี้จีนกำลังก้าวเข้าสู่ยุค 3.0 อย่างเต็มตัวแต่ก็ยังมีความท้าทายเฉพาะตัวที่เกิดจากเส้นทางประวัติศาสตร์แบบนี้อยู่ถูกต้องค่ะหนังสือชี้ให้เห็นเลยว่าจีนยังมีความท้าทายสำคัญในการปรับสมดุลระหว่างบทบาทของรัฐกับการสร้างกลไกตลาดเสรีที่แท้จริงแล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากคือเรื่องวัฒนธรรมค่ะเขาบอกว่าจีนต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์ลำดับที่6ดีลิ่วหลุนขึ้นมาความสัมพันธ์ลำดับที่6ปกติเราจะได้ยินแค่5ลำดับในสังคมจีนโบราณใช่ไหมครับใช่ค่ะคือ5ลำดับเดิมเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์กับคนที่รู้จักกันอยู่แล้วเช่นพ่อลูก
เจ้าขุนนางสามีภรรยาพี่น้องเพื่อนๆแต่ลำดับที่6ที่หลิวลู่พูดถึงเนี่ยคือความสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าในสังคมตลาดซึ่งมันต้องตั้งอยู่บนฐานของความซื่อสัตย์หรือเฉิงฉืออ๋อเพราะในระบบเศรษฐกิจยุค 3.0 เราต้องปฏิสัมพันธ์กับคนที่เราไม่รู้จักตลอดเวลาใช่ค่ะความไว้วางใจความซื่อสัตย์กับคนแปลกหน้าเนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำคัญมากของระบบตลาดเสรีที่มีประสิทธิภาพโหพอเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมที่มันซับซ้อนแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ดูจะเชื่อมโยงไปถึงภาค2ของหนังสือพอดีเลยนะครับที่ว่าด้วยเรื่องการลงทุนเน้นคุณค่าในจีนเชื่อมกันมากๆเลยค่ะคือหลิวลู่เนี่ยเขาไม่ได้มองว่า value investment เป็นแค่เรื่องการนั่งวิเคราะห์ตัวเลขงบการเงินอย่างเดียวนะคะแต่เขาเน้นย้ำมากๆเรื่องความซื่อสัตย์ทางปัญญาหรือจื้อชื่อเดาะเฉิงฉือความซื่อสัตย์ทางปัญญาใช่ค่ะคือการที่เราต้องเข้าใจความเป็นจริงอย่างที่มันเป็นจริงๆไม่หลอกตัวเองไม่เข้าข้างตัวเองซึ่งการเข้าใจภาพใหญ่จากภาคแรกทั้งเรื่องเส้นทางอารยธรรมความท้าทายในการเปลี่ยนผ่านสู่ความทันสมัยของจีนเนี่ยแหละมันคือรากฐานสำคัญเลยค่ะที่จะทำให้เรามองเห็นโอกาสและความเสี่ยงที่แท้จริงในการลงทุนระยะยาวในจีนได้หมายความว่าการที่เราเข้าใจแรงเสียดทานหรือความขัดแย้งระหว่างมรดกตกทอดจากยุค 2.0 กับความต้องการของยุค 3.0 ในสังคมจีนปัจจุบันเนี่ยมันเป็นกุญแจสำคัญสำหรับนักลงทุนถูกต้องเลยค่ะมันช่วยให้เราประเมินได้ว่าอะไรคือโอกาสในการเติบโตที่มันยั่งยืนจริงๆอะไรเป็นแค่ภาพลวงตาหรือเป็นกับดักที่เกิดจากปัญหาเชิงโครงสร้างหรือวัฒนธรรมที่มันยังปรับตัวไม่ทันเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้แนวทางของหลิวลู่มันลึกซึ้งกว่าแค่มองตัวเลขเฉยๆมิน่าหรอครับคนอย่างชาร์ลีย์มองเกอร์ถึงได้ไว้วางใจให้บริหารเงินส่วนตัวของครอบครัวซึ่งหาได้ยากมากใช่ค่ะแทบไม่เคยเกิดขึ้นเลยมันก็เหมือนกับที่หลิวลู่เขียนไว้ในคำนำของเขาเองเลยนะครับที่ว่าความรู้ที่แท้จริงคือความหมายหรือเจินจือจีชื่ออีการที่เราขุดลึกลงไปให้ถึงแก่นแท้ไม่ว่าจะเรื่องประวัติศาสตร์สังคมหรือการลงทุนเนี่ยมันให้ความหมายและก็ให้ทิศทางที่ชัดเจนกับเราใช่เลยค่ะสรุปแล้วนะคะแก่นสำคัญที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้ก็คือการมองเห็นความเชื่อมโยงที่มันลึกซึ้งมากๆระหว่างการเข้าใจกระแสทานของอารยธรรมกฎเกณฑ์ของความทันสมัยกับการคิดอย่างมีเหตุผลและปรัชญาการลงทุนเน้นคุณค่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามองไปที่บริบทของประเทศจีนครับเป็นการผสมผสานมุมมองที่กว้างมากตั้งแต่ระดับอารยธรรมลงมาสู่การตัดสินใจลงทุนจริงๆได้อย่างน่าทึ่งมากครับแล้วทั้งหมดนี้มันทำให้เราต้องกลับมาคิดอะไรต่อหรือมีคำถามอะไรที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้บ้างครับคำถามที่น่าจะลองคิดกันต่อก็คือว่าการที่เราได้เข้าใจพลังขับเคลื่อนทางประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่แล้วก็กฎเหล็กของความทันสมัยที่หลิวลู่อธิบายไว้อย่างละเอียดเนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันหรือแม้แต่วิธีที่เราวางกลยุทธ์การลงทุนระยะยาวของเราไปได้ยังไงบ้างคะการมองภาพใหญ่แบบเนี้ยมันจะช่วยให้เรานำทางผ่านความผันผวนความไม่แน่นอนต่างๆได้ดีขึ้นจริงหรือเปล่าอันนี้น่าคิดมากๆค่ะสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาตามรอยเส้นทางอารยธรรมมนุษย์ที่ยาวนานมากๆเลยว่าจากจุดเริ่มต้นเนี่ยมันพัฒนามาสู่โลกยุคใหม่ได้ยังไงแล้วจีนเข้ามาเชื่อมโยงตรงไหนบ้างโดยดูจากข้อมูลที่เรามีกันครับค่ะก็เป็นคำถามที่นักประวัติศาสตร์เขาก็สงสัยกันมานานนะคะว่าทำไมล่ะทำไมช่วงหลังๆมาเนี่ยเหมือนตะวันตกจะก้าวหน้าไปเร็วกว่าทั้งที่เมื่อก่อนจีนนี่เคยเป็นผู้นำมาตั้งนานอะไรแบบนี้ค่ะใช่ใช่ครับซึ่งมุมมองที่เราจะคุยกันวันนี้มันมาจากแนวคิดประวัติศาสตร์แบบใหม่นะคะคือไม่ได้ดูแค่เอกสารเก่าๆอย่างเดียวแต่เอาหลักฐานวิทยาศาสตร์อย่างโบราณคดีพันธุศาสตร์หรือว่าข้อมูลภูมิอากาศมาช่วยด้วยให้เห็นภาพชัดขึ้นค่ะโอ้น่าสนใจมากครับงั้นเราเริ่มจากก้าวแรกสุดๆเลยไหมครับการเดินทางออกจากแอฟริกาประมาณสัก 700,000 ปีก่อนตอนนั้นก็ยังแบบเก็บของป่าล่าสัตว์กันอยู่เลยอาจจะเรียกว่าเป็นอารยธรรม 100 ก็ได้มั้งครับใช่ค่ะแต่การที่บรรพบุรุษเรากระจายไปทั่วโลกได้เนี่ยมันก็น่าทึ่งนะแสดงว่าปรับตัวเก่งมีความคิดสร้างสรรค์เหมือนกันนะครับแน่นอนค่ะแล้วหลักฐานพันธุกรรมก็ชี้ชัดเลยว่าเราทุกคนเนี่ยมีรากมาจากแอฟริกาทั้งนั้นทีนี้จุดเปลี่ยนจริงๆจังๆก็คือการปฏิวัติเกษตรกรรมหรือที่เราเรียกว่าอารยธรรม 2.0 อ๋อเกษตรกรรม
ค่ะ อันเนี้ยเกิดหลังยุคน้ำแข็งสุดท้ายราวๆ 9,600 ปีก่อนคริสตกาลปัจจัยสำคัญเลยนะคะกลับกลายเป็นเรื่องภูมิศาสตร์โดยเฉพาะแถบที่เขาเรียกว่าลัติจูดแห่งโชคนะคะลัติจูดแห่งโชคชื่อน่าสนใจจังครับมันโชคดียังไงหรอครับก็คือมันเป็นบริเวณที่แบบว่าบังเอิญมีพืชป่าที่เอามาปลูกง่ายๆอย่างข้าวสาลีข้าวฟ่างแล้วก็มีสัตว์ป่าที่เอามาเลี้ยงง่ายพวกวัวแกะแพะอะไรอย่างเงี้ยกระจุกตัวอยู่เยอะกว่าที่อื่นอ๋อครับเส้นที่ตะวันออกกลางหรือว่าลุ่มแม่น้ำในจีนทำให้เกษตรกรรมมันเริ่มตรงนั้นได้เร็วกว่าถ้าเทียบกับทวีปอเมริกาที่พืชหลักเป็นข้าวโพดต้องใช้เวลาปรับปรุงพันธุ์นานมากหรือออสเตรเลียที่แทบไม่มีสัตว์ใหญ่ให้เลี้ยงเลยแถมยังอยู่โดดเดี่ยวอีกก็เลยเสียเปรียบไปค่ะเข้าใจแล้วครับทีนี้พอกลายเป็นสังคมเกษตรแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าอารยธรรมต่างๆมันก็รุ่งเรืองได้แป๊บๆแล้วก็เจอปัญหาเดิมๆซ้ำๆเหมือนมีเพดานอะไรสักอย่างกั้นอยู่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับอันนั้นล่ะค่ะที่เขาเรียกว่ากับดักของมัลทัสคือพอทำการเกษตรได้คนก็เยอะขึ้นใช่ไหมคะแต่ทรัพยากรมันมีจำกัดมันโตสามไม่ทันสุดท้ายมันก็วนลูปเดิมๆค่ะคือรุ่งเรืองแล้วก็ตามมาด้วยวิกฤตพวกความอดอยากสงครามโรคระบาดหรือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศรัฐล้มเหลวอะไรแบบนี้แล้วก็เสื่อมลงวนไปวนมาใช่ค่ะเราเห็นความพยายามจะพุ่งชนเพดานนี้หลายครั้งนะคะอย่างโรมันราชวงศ์ฮั่นหรือแม้แต่ราชวงศ์ซ่งที่ว่ารุ่งเรืองสุดๆแต่สุดท้ายก็ยังทะลุเพดานนี้ไปได้แบบถาวรอยู่ดีแต่ว่าความยากลำบากความล่มสลายพวกนี้มันก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้เหมือนกันหรือเปล่าครับถูกต้องค่ะความยากลำบากนี้แหละค่ะมักจะนำไปสู่การปฏิวัติทางความคิดหรือการสร้างสถาบันใหม่ๆขึ้นมาช่วงที่เด่นๆเลยก็คือยุคแกน Axial Age อันนี้น่าทึ่งมากเลยค่ะเพราะปรัชญาศาสนาสำคัญของโลกเกิดขึ้นไล่เลี่ยกันในหลายๆที่เลยแล้วถ้าพูดถึงจีนนวัตกรรมที่สำคัญมากๆเลยก็คือระบบการสอบคัดเลือกขุนนางหรือเคอจุ๋ยนั่นเองค่ะอ๋อระบบเคอจุ๋ยที่เคยได้ยินบ่อยๆนี่เองแล้วมันส่งผลยังไงครับทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นคือระบบนี้มันเปิดโอกาสให้คนเก่งๆค่ะไม่ว่าจะมาจากไหนก็สอบเข้ารับราชการได้มันช่วยสร้างระบบข้าราชการที่ค่อนข้างจะยึดโยงกับส่วนกลางมากกว่าตระกูลขุนนางเดิมๆนะคะแม้ว่ามันจะมีจุดอ่อนเรื่องการสืบทอดตำแหน่งฮ่องเต้นะคะแต่ระบบนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญมากๆที่ทำให้จีนมีเสถียรภาพแล้วก็เป็นผู้นำทางอารยธรรมได้ยาวนานเป็นพันๆปีเลยสามารถฟื้นตัวได้แม้จะเปลี่ยนราชวงศ์ไปค่ะโหสุดยอดเลยแสดงว่าถึงจะอยู่ในยุคเกษตรกรรมก็มีความพยายามปรับตัวพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดแต่ก็ยังติดกับดักเดิมๆแล้วอะไรล่ะครับที่เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆที่ทำให้เพดานที่ว่าเนี่ยมันเริ่มถูกทำลายลงจุดเปลี่ยนที่พลิกโลกจริงๆเลยนะคะก็คือการค้นพบทวีปอเมริกาโดยโคลัมบัสอันนี้ไม่ใช่แค่เจอแผ่นดินใหม่ธรรมดานะคะแต่มันคือการที่โลกเก่าคือยุโรปเอเชียแอฟริกากับโลกใหม่คืออเมริกาซึ่งมันพัฒนาแยกกันมาเป็นหมื่นๆปีได้กลับมาเจอกันครั้งแรกเลยค่ะโหนึกภาพตามแล้วคงจะเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยสิครับผลกระทบมันเป็นยังไงบ้างครับมหาศาลเลยค่ะอย่างแรกเลยนะอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดที่ชาวยุโรปเอาไปด้วยเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปืนดาบนะคะแต่คือเชื้อโรคใช่ค่ะคนพื้นเมืองในอเมริกาเขาไม่มีภูมิคุ้มกันเลยประชากรนี่คือลดลงแบบหายไปเยอะมากๆอย่างที่สองก็คือทรัพยากรมหาศาลที่ไหลจากอเมริกาเข้ายุโรปทั้งแร่เงินที่ดินสินค้าเกษตรแปลกใหม่มันเกิดเป็นระบบเศรษฐกิจรอบมหาสมุทรแอตแลนติกขึ้นมาเลยสร้างความมั่งคั่งแบบใหม่ครับแล้วก็ที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือการค้นพบโลกที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนเนี่ยมันไปสั่นคลอนความเชื่อเก่าๆหมดเลยมันกระตุ้นให้คนเริ่มตั้งคำถามเริ่มแสวงหาความรู้ด้วยวิธีใหม่ๆสังเกตทดลองใช้เหตุผลซึ่งอันนี้แหละค่ะคือเชื้อไฟที่จุดประกายให้เกิดการปฏิวัติวิทยาศาสตร์แล้วก็นำไปสู่ยุคเรืองตำยาในยุโรปต่อมาฟังดูแล้วเส้นทางทั้งหมดตั้งแต่เริ่มออกจากแอฟริกามาสู่เกษตรกรรมเจอข้อจำกัดพยายามพัฒนาจนมาถึงการค้นพบอเมริกาที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับใช่ค่ะมันเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันมาจริงๆแล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะคะว่าในเมื่อปัจจัยอย่างภูมิศาสตร์โอกาสหรือเหตุการณ์เฉพาะหน้าอย่างการเจอโลกใหม่มันมีผลกำหนดทิศทางประวัติศาสตร์ได้ขนาดนี้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอะไรคือพลังขับเคลื่อนที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ลึกๆที่ทำให้มนุษย์เราก้าวข้ามเพดานของยุคเกษตรกรรม
แล้วก็พุ่งเข้าสู่ยุคแห่งความทันสมัย หรืออารยธรรม 3.0 ได้สำเร็จกันแน่ นั่นสินะครับ ค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องไปหาคำตอบหรือขบคิดกันต่อค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกชุดเอกสารที่น่าสนใจมากๆครับพาเราไปสำรวจเส้นทางที่ซับซ้อนของสิ่งที่เรียกว่าความทันสมัยหรือ modernization สวัสดีค่ะ ตั้งแต่จุดกำเนิดเลยทีเดียว แล้วก็มีคำถามสำคัญว่า จีนซึ่งมีอารยธรรมยิ่งใหญ่เนี่ยสร้างความทันสมัยในแบบของตัวเองได้ไหม เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ แล้วความทันสมัยมันแพร่กระจายไปทั่วโลกยังไง มีแนวทางที่แตกต่างกันยังไงบ้าง จนไปถึงแก่นแท้แล้วก็กฎเหล็กของมันจริง ค่ะ ๆ นอกจากนั้นเอกสารชุดนี้ยังมองไปข้างหน้าด้วย คาดการณ์อนาคตของจีนในหลาย10 ปีข้างหน้าเลย ค่ะทั้งด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม การเมืองสังคม ใช่ครับ รวมถึงมุมมองต่อความสัมพันธ์จีนสหรัฐ แล้วก็ภาพใหญ่มากๆ อย่างชะตาร่วมของมนุษยชาติในอนาคตเลยครับ ใช่ค่ะ เป็นภาพที่กว้างมากจริงๆค่ะ เอกสารพาเราย้อนไปเริ่มตั้งแต่ปี 1776 เลยนะคะ ที่ถือว่าเป็นปีแห่งการจุดประกายเลย 1776 มีอะไรสำคัญบ้างนะครับปีนั้น ก็มีทั้ง The Wealth of Nations ของอดัม สมิธ การประกาศอิสรภาพของอเมริกา แล้วก็การประดิษฐ์เครื่องจักรไอนามของบัตค่ะ โอ้โห3 อย่างสำคัญทั้งนั้นเลย ค่ะ พอ3สิ่งนี้มันมาผนวกรวมกันนะคะ เกิดเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่ กับเศรษฐกิจการตลาดเสรี ซึ่งเอกสารระบุว่านี่แหละคือหัวใจของความทันสมัยยุค 3.0 ที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้เลยค่ะ อ๋อ ครับ ยุค 3.0 ค่ะ ถือเป็นจุดเปลี่ยนของอารยธรรมมนุษย์จริง ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ เอกสารระบุว่าแก่นแท้ของความทันสมัยเนี่ยคือการเติบโตทางเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดดแล้วก็ต่อเนื่อง ๆ ค่ะ ก้าวกระโดดและต่อเนื่อง ซึ่งเกิดจากการผสมผสาน2 สิ่งนี้แหละครับ คือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสมัยใหม่ กับกลไกตลาดเสรี ใช่ค่ะ แต่คำถามสำคัญที่เอกสารชุดนี้พยายามตอบก็คือทำไมความทันสมัยในรูปแบบนี้ถึงไม่เกิดในจีน นั่นสิคะ ทั้งที่จีนมีประวัติศาสตร์เทคโนโลยีที่แบบรุ่งเรืองมากๆมาก่อน อย่างยุคซ่งมีเซินคั่วหรือยุคเจิ้งเหอกองเรือมหึมาเลย เอกสารเขาให้เหตุผลหลักๆว่า ความทันสมัย 3.0 แบบที่เกิดในตะวันตกนะคะ มันต้องการสภาวะที่เรียกว่าเศรษฐกิจแอตแลนติก เศรษฐกิจแอตแลนติก ค่ะ ซึ่งมันเติบโตในสภาพแวดล้อมที่รัฐบาลมีบทบาทจำกัดมากๆ หรือแทบไม่มีเลยในตอนแรกเริ่ม อ๋อ ครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับจีนเลยที่มีระบบรัฐที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็เข้ามาควบคุมจัดการเศรษฐกิจอยู่เสมอมา อันนี้คือความแตกต่างพื้นฐานเลยค่ะ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าโครงสร้างรัฐที่แข็งแกร่งมากๆของจีนเนี่ย ซึ่งมันก็ดีในแง่สร้างเสถียรภาพมานานนะ ใช่ค่ะ กลับกลายเป็นข้อจำกัดในการเกิดเศรษฐกิจแบบตลาดเสรีที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีแบบตะวันตก ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยอื่นอีก เช่น ภูมิศาสตร์ การขาดแรงจูงใจที่ชัดเจนในการออกไปสำรวจโลกทางตะวันตกเหมือนที่ชาวยุโรปเขามีกัน ครับ รวมกับระบบรัฐที่เข้มแข็งนี่แหละค่ะทำให้ถึงแม้จะมีโอกาสหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นยุคซ่ง ยุคหมิง หรือยุคชิง จีนก็พลาดโอกาสที่จะเป็นผู้ริเริ่มความทันสมัยแบบ 3.0 ไป น่าเสียดายนะครับพอมองมาถึงปัจจุบัน แล้วก็อนาคตล่ะครับ เอกสารคาดการณ์ทิศทางของจีนไว้ยังไงบ้างครับ ในเมื่อต้องปรับตัวเข้ากับโลกยุค 3.0 นี้ ในทางเศรษฐกิจนะคะ เขาคาดว่าจะเห็นการเปลี่ยนผ่านที่ชัดเจนขึ้นค่ะ จากเดิมที่รัฐนำเป็นหลัก ก็จะไปสู่เศรษฐกิจตลาดเสรีที่รัฐเข้ามาสนับสนุนมากขึ้น อ๋อ สนับสนุนมากขึ้น ไม่ใช่นำเหมือนเดิม ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็เน้นกระตุ้นความต้องการในประเทศ ลดบทบาทลดสิทธิพิเศษของรัฐวิสาหกิจลง ครับ รวมถึงเปิดเสรีภาคส่วนสำคัญ เช่นการเงินพลังงานที่ดินให้มากขึ้น แล้วด้านวัฒนธรรมล่ะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่น่าสนใจไหมครับ มีการพูดถึงการฟื้นฟูค่ะ แล้วก็ตีความวัฒนธรรมดั้งเดิมใหม่ โดยใช้หลักเหตุผลแล้วก็วิทยาศาสตร์เข้ามาผสมผสานมากขึ้น อ๋อ น่าสนใจ ค่ะ มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากคือแนวคิดความสัมพันธ์ลำดับที่ 6 ดีเรื่องเหลินลำดับที่ 6 ปกติมี 5 ใช่ไหมครับ ในของจื้อ ใช่ค่ะ ปกติมี 5 อันนี้เสนอเพิ่มเป็นลำดับที่ 6 คือ ความซื่อสัตย์เฉิงฉือในการปฏิสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า อ๋อ ทำไมต้องเน้นความซื่อสัตย์กับคนแปลกหน้าเป็นพิเศษล่ะครับ
เพราะว่าในสังคมธุรกิจสมัยใหม่ที่มันซับซ้อนกว้างขวางมากๆนะคะการติดต่อค้าขายกับคนที่เราไม่รู้จักเป็นส่วนตัวมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว จริงครับการสร้างความไว้วางใจหรือ trust ในวงกว้างเนี่ยมันเลยสำคัญมากๆต่อระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่ซึ่งมันต่างจากสังคมเดิมๆที่เน้นแค่ความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือในหมู่คนรู้จักกัน เข้าใจเลยครับนอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดรับภาษาอังกฤษมากขึ้นด้วยค่ะเพื่อจะได้เชื่อมต่อกับองค์ความรู้ระดับโลกได้ง่ายขึ้นน่าสนใจครับแล้วด้านการเมืองสังคมล่ะครับคาดว่าจะเปลี่ยนไปทางไหนเอกสารเสนอว่าอาจจะมีการพัฒนาระบบที่ผสมผสานหลักการคัดเลือกผู้มีความสามารถหรือ meritocracy ซึ่งก็เป็นมรดกตกทอดมาจากระบบสอบขุนนางหรือเคอจื่อในอดีตของจีนนะคะครับระบบเคอจื่อค่ะเอามาผสมกับรูปแบบการมีส่วนร่วมของพลเมืองที่กว้างขวางขึ้นอาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าระบบการเลือกตั้งตามคุณสมบัติเลือกตั้งตามคุณสมบัติคือยังไงครับคืออาจจะเน้นที่ประวัติผลงานแล้วก็คุณสมบัติที่พิสูจน์ได้มากกว่าแค่จำนวนเสียงอย่างเดียวแล้วก็อาจจะให้ความสำคัญกับปัจจัยส่วนบุคคลมากขึ้นในยุคที่เศรษฐกิจดีขึ้นคนมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นค่ะก็น่าสนใจนะครับทีนี้มาดูเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบ้างโดยเฉพาะกับสหรัฐเอกสารมองเรื่องนี้ยังไงครับในบริบทของระเบียบโลกแบบอเมริกาที่จีนก็เข้าไปมีส่วนร่วมเยอะมากค่ะเอกสารมองว่าความสัมพันธ์นี้มันตั้งอยู่บนพื้นฐานของระบบตลาดโลกเสรีขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเป็นกฎเหล็ก 3.0 กฎเหล็ก 3.0 ใช่ค่ะซึ่งกฎนี้ระบุว่าตลาดที่ใหญ่ที่สุดและเสรีที่สุดนะคะสุดท้ายจะกลายเป็นตลาดเดียวที่ครอบงำโลกจีนเองก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะคะในการเข้าร่วมระบบนี้แต่ปัจจุบันกลับถูกมองว่าเป็นผู้ท้าทายระบบเดิมไปแล้วครับโดนมองว่าเป็นผู้ท้าทายใช่ค่ะมุมมองของสหรัฐต่อจีนตอนนี้ก็ซับซ้อนมีหลายสายเลยตั้งแต่สายที่เน้นความร่วมมือ engagement ไปจนถึงสายแข็งกร้าว hawkแต่แนวโน้มโดยรวมคือเห็นตรงกันมากขึ้นเรื่อยๆว่าจีนคือความท้าทายสำคัญหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงหรือที่เขาเรียกว่ากับดัก Two Cities นะคะอ๋อครับที่มหาอำนาจเก่าปะทะมหาอำนาจใหม่ใช่ค่ะต้องพยายามเลี่ยงตรงนั้นโดยต้องยืนหยัดในแนวทางการปฏิรูปและเปิดประเทศต่อไปยังคงอยู่ในระบบตลาดโลกและก็ต้องเพิ่มบทบาทความรับผิดชอบในการรักษาระเบียบโลกให้มากขึ้นด้วยครับต้องรับผิดชอบมากขึ้นค่ะสุดท้ายนี้เอกสารยังมองไปไกลมากๆถึงชะตาร่วมของมนุษยชาติเลยมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างครับใช่ค่ะเป็นมุมมองที่กว้างมากจริงๆมองว่าในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีอาจจะทำให้ความแตกต่างดั้งเดิมของเราอย่างเช่นเชื้อชาติวัฒนธรรมหรือแม้แต่เพศกลายเป็นสิ่งที่เลือกได้มากขึ้นโอ้โหเลือกได้เลยเหรอครับอาจจะนะคะแล้วก็ภาษาอาจจะไม่ใช่กำแพงอีกต่อไปเพราะมีเทคโนโลยีแปลภาษาแบบทันทีทันใดครับเรียลไทม์จะนำไปสู่แนวคิดเรื่องรัฐบาลโลกก็ได้รัฐบาลโลกค่ะเพื่อรับมือกับความท้าทายที่มันกระทบทุกคนเหมือนกันหมดเช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทรัพยากรที่จำกัดอย่างเชื้อเพลิงฟอสซิลหรือผลกระทบจากเทคโนโลยีใหม่ๆที่มาแรงอย่าง AI เทคโนโลยีชีวภาพครับและที่ไกลกว่านั้นอีกคือความเป็นไปได้ที่มนุษย์อาจจะต้องหาทางออกจากโลกนี้ไปในอนาคตฟังดูเหมือนไซไฟเลยนะครับแต่ก็เป็นประเด็นที่ชวนคิดจริงๆสรุปแล้วจากการเจาะลึกเอกสารชุดนี้เนี่ยเราเห็นภาพใหญ่ตั้งแต่กำเนิดความทันสมัยเลยนะใช่ค่ะความท้าทายของจีนในการปรับตัวเข้าสู่ยุค 3.0 การคาดการณ์อนาคตของจีนทั้งภายในภายนอกไปจนถึงภาพอนาคตอันไกลโพ้นของมนุษยชาติเลยประเด็นสำคัญที่เอกสารเขาทิ้งท้ายไว้นะคะก็คือแม้ว่าโลกเราจะเต็มไปด้วยความขัดแย้งความไม่แน่นอนต่างๆนานาครับบวกกับความท้าทายร่วมกันที่มนุษยชาติเผชิญอยู่เนี่ยสุดท้ายแล้วอาจจะนำไปสู่ความร่วมมือที่มากขึ้นก็ได้นะคะแล้วก็อนาคตที่ตะวันออกกับตะวันตกใกล้ชิดกันมากขึ้นในระยะยาวก็เป็นไปได้และนั่นก็ทิ้งคำถามให้เราได้คบคิดกันต่อจริงๆนะครับว่าในวันที่เทคโนโลยีก้าวล้ำไปเรื่อยๆจนอาจจะเปลี่ยนนิยามความเป็นมนุษย์ของเราได้เลยเนี่ยชะตาร่วมของเราจะถูกขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์หรือจะยังคงติดอยู่ในวังวนของความขัดแย้งที่มันฝังรากลึกมาในประวัติศาสตร์กันแน่ค่ะน่าคิดมากค่ะขอบคุณสำหรับการสำรวจเนื้อหาที่เข้มข้นมากๆในวันนี้ครับยินดีค่ะขอบคุณค่ะนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการลงทุนเน้นคุณค่ากันนะครับผ่านมุมมองของนักลงทุนที่เก่งมากๆอย่างลีลูโดยเฉพาะว่าเขาเอาแนวคิดนี้ไปใช้กับตลาดจีนยังไงจากที่เขาเคยพูดไว้หลายๆที่เลยทั้งที่มอปักกิ่ง
โคลัมเบียแล้วก็ฮาร์วาร์ดด้วยค่ะสวัสดีค่ะแนวคิดนี้จริงๆหลักการมันดูเหมือนไม่ซับซ้อนนะคะแต่ว่าหลายคนจะบอกว่ามันเป็นเรื่องรู้ว่าง่ายแต่ทำยากใช่ครับไอ้จื้อสิงเหออีที่ว่ารู้กับทำให้มันไปด้วยกันได้เนี่ยมันยากจริงๆโดยเฉพาะในตลาดที่แบบผันผวนเร็วอย่างจีนคำถามคืออะไรคือแก่นอะไรคือตัวที่ทำให้มันยากนักค่ะถ้าเอาแก่นๆเลยนะคะ หลักการพื้นฐานของการลงทุนเน้นคุณค่าเนี่ยมีอยู่4ข้อหลักๆค่ะ1คือต้องมองว่าหุ้นเนี่ยคือความเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆไม่ใช่แค่กระดาษซื้อขายกันไปมา2ต้องมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety เสมอคือซื้อให้ต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นเพราะเราเดาอนาคตเป๊ะๆไม่ได้หรอกค่ะ3ต้องเข้าใจธรรมชาติของนายตลาดหรือมิสเตอร์มาร์เก็ตที่อารมณ์ขึ้นลงเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวตกใจและข้อ4สำคัญมากคือต้องรู้จักขอบเขตความรู้ความสามารถของตัวเองหรือที่เรียกว่าวงความสามารถ circle of competence นะคะครับฟังดู4ข้อนี้ก็ชัดเจนดีนะครับแต่เหมือนที่เมื่อกี้เราคุยกันไอ้ความท้าทายที่ทำให้รู้กับทำมันไม่ตรงกันเนี่ยน่าจะอยู่ที่2ข้อหลังหรือเปล่าครับการรับมือกับอารมณ์ตลาดแล้วก็การประเมินว่าจริงๆแล้วเรารู้อะไรบ้างถูกต้องเลยค่ะความยากมากๆเลยนะคะอยู่ตรงการควบคุมอารมณ์ตัวเองนี่แหละค่ะเวลาเจอในตลาดที่แบบเต็มไปด้วยคนโลภคนกลัวคือเสียงในตลาดมันดังมากไงคะโดยเฉพาะจากนักเก็งกำไรที่บางทีดูเหมือนเฮ้ยเก่งจังทำเงินเร็วมันก็ทำให้เราไขว้เขวได้ง่ายๆสิ่งสำคัญคือต้องแยกให้ออกเลยค่ะระหว่างลงทุนที่มองมูลค่าธุรกิจจริงๆหวังผลระยะยาวอันนี้เป็นเกมที่ทุกคนได้ประโยชน์นะกับเก่งกำไรที่เดาราคาสั้นๆอันนั้นน่ะเป็นเกมที่ผลรวมเป็น0มีคนได้ก็ต้องมีคนเสียอ๋อครับแล้วเรื่องการสร้างวงความสามารถที่ว่าล่ะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้เรารู้จริงไม่ใช่แค่คิดไปเองค่ะลีลูเขาเน้นมากๆว่าต้องเริ่มจากอะไรที่มันจับต้องได้วัดผลได้จริงๆอย่างเช่นการไปนั่งแกะงบดุลละเอียดเลยเพื่อหาส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยที่มันเยอะพอเหมือนตอนที่เขาเริ่มลงทุนในหุ้นอย่าง Timberland หรือ Hyundai Department Store สมัยก่อนโน้นเพราะเขาเห็นเลยว่ามูลค่าสินทรัพย์มันชัดเจนมากๆแต่ที่สำคัญกว่านั้นอีกนะคะคือพอลงทุนไปแล้วเนี่ยต้องพยายามพัฒนาสิ่งที่คุณลีรู้เรียกว่าความคิดแบบเจ้าของให้ได้มันคือความอยากรู้อยากเห็นแบบสุดๆอะค่ะที่จะผลักให้เราไปศึกษาธุรกิจนั้นทุกซอกทุกมุมเหมือนที่เขาเคยเล่าว่าสงสัยว่าทำไมปั๊มน้ำมัน2ปั๊มอยู่ติดกันแท้ๆแต่กำไรต่างกันเยอะเขาถึงกับลงไปดูไปศึกษาจนเข้าใจปัจจัยเล็กๆน้อยๆที่สร้างความต่างได้โหอันนี้น่าสนใจมากครับคือลงลึกไปในรายละเอียดจริงๆแล้วทีนี้พอเอาหลักการที่ต้องใช้ทั้งความเข้าใจลึกๆแล้วก็ความอดทนทางอารมณ์มากๆแบบนี้ไปมองที่ตลาดจีนเหรอครับลีลูเขามองเห็นโอกาสอะไรที่มันพิเศษหรือต่างออกไปไหมครับฟังดูแล้วการจะทำแบบนี้ได้สำเร็จนะคะจากมุมมองของลีลูนะคะเขาบอกว่าตลาดจีนที่ยังอยู่ในช่วงพัฒนาแล้วก็มีนักลงทุนรายย่อยเยอะมากที่เน้นซื้อขายเก็งกำไรสั้นๆเนี่ยกลับกลายเป็นโอกาสทองเลยค่ะสำหรับนักลงทุนเน้นคุณค่าที่อดทนรอได้เพราะอะไรเพราะราคาหุ้นมันมักจะเหวี่ยงขึ้นลงแรงมากๆแล้วก็บ่อยครั้งที่มันหลุดจากมูลค่าพื้นฐานไปไกลกว่าตลาดที่พัฒนาแล้วเยอะเลยนอกจากนั้นเขาก็มองแนวโน้มระยะยาวด้วยค่ะว่าจีนก็น่าจะยังคงเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจแบบตลาดต่อไปแล้วก็ยังเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจโลกอยู่ซึ่งมันก็เอื้อกับการลงทุนระยะยาวที่มองหาการเติบโตของคุณค่าจริงๆฟังแล้วการจะทำแบบนี้ได้สำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับว่าใครฉลาดกว่า IQ สูงกว่าหรือมีปริญญาดีกว่าอย่างเดียวเลยสิครับไม่ใช่เลยค่ะอันนี้ลีลูย้ำตลอดเลยว่าสิ่งที่สำคัญกว่าความฉลาดหรือ IQ คืออุปนิสัยค่ะหรือคุณสมบัติทางใจหรือ temperament ที่เหมาะสมต่างหากเช่นต้องเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆคือไม่หวั่นไหวตามกระแสตามฝูงชนง่ายๆต้องอดทนรอคอยโอกาสได้นานมากๆเป็นปีๆเลยนะคะแต่พอโอกาสที่ใช่จริงๆมาถึงก็ต้องกล้าตัดสินใจแบบเด็ดขาดด้วยเหมือนที่เขาเล่าถึงชาลีมังเกอร์ที่รออ่าน Barron's ทุกสัปดาห์เป็น10 ปีกว่าจะเจอดีลใหญ่ๆที่ถูกใจแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องมีความใฝ่รู้อย่างแรงกล้าแบบไม่สิ้นสุดเลยนะคะเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับโลกว่ามันทำงานยังไงครับสรุปแล้วการลงทุนเน้นคุณค่ามันก็เลยไม่ใช่แค่สูตรสำเร็จตายตัวแต่เหมือนเป็นการเดินทางยาวๆเลยที่ต้องใช้ทั้งความรู้ทั้งวินัยทั้งความอดทนแล้วก็ต้องรู้จักตัวเองมากๆด้วย
เป็นกระบวนการเรียนรู้ไปเรื่อยๆเลยทั้งเรื่องธุรกิจเรื่องโลกแล้วก็เรื่องตัวเราเองนี่แหละโดยเฉพาะถ้ามองในบริบทตลาดอย่างจีนก็มีความท้าทายแล้วก็โอกาสในแบบของมันเอง ใช่ค่ะ มีข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจนะคะลีลูเขาเคยพูดไว้ค่ะว่าในยุคที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดความผันผวนสั้นๆก็ดึงความสนใจเราตลอดเวลาเนี่ยการที่เรามีสมาธิแล้วก็เชื่อมั่นในพลังของการเติบโตแบบทบต้นหรือ compounding เนี่ยอาจจะเป็นความได้เปรียบที่แท้จริงแล้วก็ยั่งยืนที่สุดที่เราสร้างได้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินลงทุนนะคะแต่รวมถึงการสะสมความรู้ด้วยเขาเปรียบเทียบว่าการสะสมความรู้ก็เหมือนการเติบโตทางเศรษฐกิจมันคือพลังของการทบต้นซึ่งการเปลี่ยนแปลงมหาศาลของจีนตลอด40ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนสุดๆของพลังนี้เลยจริงไหมคะเป็นมุมมองที่ชวนให้คิดตามจริงๆครับวันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันพอสมควรเลยครับเวลาหมดพอดีครับขอบคุณมากครับยินดีค่ะสวัสดีครับเราจะมาเจาะลึกข้อเขียนของคุณหลี่ลู่นะคะนักลงทุนที่มีมุมมองน่าสนใจมากๆเลยค่ะครับผมเราจะดูกันว่าเขามองเรื่องการเรียนรู้ปัญญาการลงทุนแล้วก็โลกยุคใหม่ยังไงบ้างผ่านงานเขียนหลายๆชิ้นเลยทั้งคำนำหนังสือบทวิจารณ์หรือแม้แต่บันทึกส่วนตัวอย่างอู่ฉือซวนถวายที่เขาเขียนตอนอายุ50อะค่ะครับคือการที่เราเอางานเขียนจากหลายช่วงเวลาของเขามาดูรวมกันเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะว่าเส้นทางความคิดเขาเป็นมายังไงพัฒนาไปยังไงบ้างค่ะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาว่าการอ่านเยอะๆการคิดแบบลึกซึ้งบวกกับประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันหล่อหลอมความเข้าใจและความสำเร็จของคนคนหนึ่งได้ยังไงโดยเฉพาะในยุคนี้ที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเนาะใช่เลยครับน่าสนใจมากค่ะงั้นเราเริ่มกันตรงจุดเปลี่ยนสำคัญเลยดีไหมคะเรื่องอิทธิพลจากคุณชาลีมังเกอร์ที่เขาเขียนไว้ในคำนำหนังสือPoor Charlie's Almanac ฉบับภาษาจีนนะคะอ๋อครับเล่มนั้นชื่อจีนชูจงจื้อโหยวขวังจีนอูใช่ไหมครับในหนังสือมีบ้านทองคำใช่ค่ะเขาเล่าว่าตอนเป็นนักศึกษาที่อเมริกาพอได้ฟังคุณบัฟเฟตต์บรรยายครั้งแรกเหมือนแบบปิ๊งเลยเปิดโลกทัศน์ใหม่ครับใช่ครับเป็นเหมือนการตื่นรู้เลยก็ว่าได้เขาค้นพบว่าเฮ้ยการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ value investing เนี่ยมันคือทางสู่ความสำเร็จที่ใช้สติปัญญาเป็นหลักไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเรื่องอื่นๆเลยซึ่งมันก็ไปตรงกับแก่นคิดของคุณมังเกอร์ที่เขาเน้นย้ำมากๆในบทวิจารณ์ปี 2017 เรื่องขั้วเต๋อจื้อคุ้ยชื่อเรนเล่ตะเต้าเด๋อเฉอเรินนะครับที่ว่าการแสวงหาปัญญาเป็นหน้าที่ทางศีลธรรมของเราโหฟังดูยิ่งใหญ่จังคะแล้วหลักการของคุณมังเกอร์ที่เขาเอามาใช้จริงๆมีอะไรเด่นๆบ้างคะนอกจากเรื่องอ่านเยอะๆที่เรารู้กันมีหลายอย่างเลยครับที่สำคัญมากๆคือเรื่องการคิดแบบสหวิทยาการหรือที่เขาเรียกว่าผู่ชื่อจื้อห้วยปัญญาสากลคือต้องดึงความรู้จากหลายๆศาสตร์มาใช้ไม่ใช่รู้แค่เรื่องเงินทองอย่างเดียวอ๋อแล้วก็มีเรื่องการรู้จักขอบเขตความสามารถหรือ circle of competence ของตัวเองอันนี้สำคัญมากแล้วก็มีการคิดย้อนกลับหรือนีกแช่งซื้อเหวยแล้วก็เรื่องการรักษาความเที่ยงธรรมหรือ objectivity ค่ะการรักษาความเที่ยงธรรมนี่เองที่ช่วยให้เลี่ยงอคติทางจิตวิทยาได้ใช่ไหมคะใช่เลยครับอันนี้เป็นกับดักสำคัญเลยในการลงทุนแล้วในตลาดทุนที่คนส่วนใหญ่จะมองสั้นๆกลัวราคาตกคุณหลี่ลู่เขายืนหยัดในหลักการลงทุนยาวๆของเขาได้ยังไงคะเห็นว่าช่วงแรกๆก็เคยเจอช่วงขาดทุนหนักเหมือนกันครับเขาก็ยึดหลักการพื้นฐานแน่นเลยครับคือมองว่าราคาตกเนี่ยจริงๆมันคือโอกาสไม่ใช่ความเสี่ยงเหมือนที่เขาเคยเปรียบเปรยขำๆว่าเหมือนร้านสเต็กเจ้าประจำลดราคาอะไรทำนองนั้นอ๋อค่ะค่ะแล้วเขาก็ได้กำลังใจคำแนะนำจากคุณมังเกอร์ด้วยในการปรับโครงสร้างบริษัทของเขาเองเพื่อให้ลดแรงกดดันจากตลาดระยะสั้นลงไปจะได้โฟกัสกับเกมยาวได้จริงๆแสดงว่าการนำหลักการมาปรับใช้ไม่ใช่แค่เรื่องกลยุทธ์แต่มีมิติทางจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวด้วยอย่างในบทความปี 2016 เรื่องมนุษยชาติแลกวิกฤตการเงินที่เกี่ยวกับวิกฤตการเงินเขาเล่าถึงตอนที่คุณมังเกอร์แนะนำเรื่อง CDS ใช่ไหมคะใช่ครับเรื่อง Credit Default Swaps ในช่วงวิกฤตปี 2008 ค่ะ
จุดนี้น่าสนใจมาก มันบอกอะไรเกี่ยวกับมุมมองของเขาคะครับ คือมันสะท้อนชัดเจนเลยว่าสำหรับเขาแล้ว การลงทุนไม่ใช่แค่ทำกำไรสูงสุดอย่างเดียว แต่ต้องมองถึงผลกระทบในภาพรวมด้วย การที่เขาตัดสินใจไม่ทำกำไรจาก CDS ตอนนั้น เพราะมองว่าสุดท้ายเงินมันก็มาจากภาษีประชาชน อันนี้แสดงถึงหลักการทางศีลธรรมที่ชัดเจนมาก ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับธรรมชาติของตลาดการเงินนะ คือมันมีความเสี่ยงซ่อนอยู่เสมอ ทั้งจากข้อมูลที่ไม่เท่ากัน หรือจากจิตวิทยามวลชนเอง นั่นก็เลยทำให้เรื่องการกำกับดูแลกลายเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมา แม้ว่าจะเชื่อในตลาดเสรีก็ตาม ถูกต้องครับ เหมือนที่เขาก็เคยแสดงความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงในจีน อย่างผลิตภัณฑ์ประกันที่ซับซ้อนมากๆ อย่างหวันเหนิงเสี่ยนที่เคยบูมมากๆจนน่าห่วงเรื่องกฎระเบียบ ใช่ครับ วิกฤตปี 2008 เป็นบทเรียนราคาแพง และความเสี่ยงรูปแบบใหม่ๆ มันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเข้าใจทั้งพลังของตลาด แล้วก็ข้อจำกัดของมันด้วย คุยเรื่องการเงินการลงทุนแล้วเขายังมองไปไกลกว่านั้นด้วยนะคะ ทั้งเรื่องอนาคตเศรษฐกิจจีนแล้วก็เรื่องผลกระทบจากเทคโนโลยี อย่างในบทวิจารณ์ปี 2019ซุงกัวจิงจี้เว่ยไหลเขิดชี ครับผม ที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจจีนอนาคตยังไปต่อได้เขามองไปข้างหน้ายังไงบ้างคะ คือเขามองเห็นศักยภาพการเติบโตของจีนนะครับ โดยเชื่อมโยงกับรูปแบบในประวัติศาสตร์ อย่างเขาเคยเปรียบเทียบการพัฒนาของวิสาหกิจชนบท หรือเซียงเจิ้นชี่ในยุคแรกๆของจีน ว่ามันคล้ายกับ proto-industrialization หรืออุตสาหกรรมยุคเริ่มต้นในชนบทของอังกฤษ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการปฏิวัติอุตสาหกรรมเลย โหการเชื่อมโยงแบบนี้น่าทึ่งมากค่ะ ใช่ครับ เขาเชื่อว่าจีนเองก็กำลังอยู่ท่ามกลางการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งใหญ่ในแบบของตัวเอง แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะคะ ในบทความเจี้ยนเจิ้ง TD17 ที่เขาเขียนถึงการไปร่วมงานเทสมา 17 ปี ดูเขาตื่นเต้นกับความก้าวหน้ามากๆเลย ครับ ตื่นเต้นมาก เขาพูดถึงนวัตกรรมแบบว่า แขนขากลชีวภาพ ดาวเทียมราคาถูก รถยนต์ไร้คนขับอะไรพวกนี้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ในอีกบทความหนึ่งซื่อสัว我们的时代หรือการครุ่นคิดถึงยุคสมัยของเรา เขาก็ตระหนักถึงอีกด้านหนึ่งของความก้าวหน้าเหล่านี้เหมือนกัน อีกด้านหนึ่งหมายถึงมีทั้งโอกาสและความเสี่ยงใหญ่ๆควบคู่กันไป แน่นอนครับ คือศักยภาพมันน่าทึ่งมากนะ เรื่องการยืดอายุไข การเดินทางในอวกาศ แต่พอมองอีกมุม มันก็มาพร้อมความท้าทายที่ใหญ่มากๆ ระดับอารยธรรมเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความเหลื่อมล้ำที่มันทางกว้างขึ้นเรื่อยๆ หรือความเสี่ยงจากการใช้ AI เทคโนโลยีชีวภาพในทางที่ผิด จริงด้วยค่ะ คำถามใหญ่ก็คือ มนุษย์เราจะรับมือกับพลังมหาศาลที่เราสร้างขึ้นมาเองนี้ได้ยังไง งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่าสิ่งที่เราได้จากข้อเขียนต่างๆของคุณหลี่ลู่ก็คือ มันเป็นการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดเลยของการเรียนรู้ ผ่านการอ่านการคิดวิเคราะห์แบบรอบด้านตามแนวทางคุณมังเกอร์แล้วก็ต้องมีการทบทวนตัวเองอยู่เสมอ อย่างในอู่ชื่อโชหวายที่เขาเขียนตอนอายุ 50แล้วก็นำปัญญาที่ได้มาใช้จริงอย่างมีหลักการมีจริยธรรมด้วย ครับผมสรุปได้ดีเลยครับแล้วถ้าจะให้ทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่น่าขบคิดต่อ ก็น่าจะเป็นคำถามที่ซ่อนอยู่ในงานเขียนเหล่านั้นแหละครับ โดยเฉพาะเมื่อเรามองไปข้างหน้า ค่ะ คือในยุคที่การเปลี่ยนแปลงมันเร็วมาก แล้วทุกอย่างก็ซับซ้อนขึ้น อย่างที่คุณหลี่ลู่ชี้ให้เห็นเนี่ย เราแต่ละคนจะสร้างปัญญาสากลที่ว่านี้ขึ้นมาได้ยังไง แล้วจะรักษาความเที่ยงธรรมเพื่อนำทางตัวเองและสังคม ให้ผ่านความท้าทายใหม่ๆ ที่มันมาพร้อมกับความสามารถอันก้าวล้ำของเราไปได้ยังไง อันนี้แหละครับอาจจะเป็นความหมายของการรู้ฟ้าลิขิตหรือชื่อเทียนมิ่งในยุคสมัยของเราก็ได้ คือการตระหนักถึงความรับผิดชอบในการแสวงหาและใช้ปัญญาอย่างไม่หยุดยั้งนั่นเองครับ